เปิด tracking เดินนับแคลอรี่3 อัน 500 แคล290 แคลอรี่หอย1 ตัว50 แคลไม่นับอันนี้ถาดที่2แต่ไม่นับนะคะสั่งเพิ่มอันนี้ก็ไม่นับนะคะเดินเที่ยวแล้วก็กินไม่อ้วนหรอกเพิ่มไปอีกแคลช่างมันมิ้นไปรวบรวมตัวเลขมาแล้วเรียบร้อยนะสวัสดียามเช้าทุกคนนะคะจากนิวออร์ลีนส์เมืองหลวงของรัฐลุยเซียนาหลายคนไม่ค่อยได้ยินที่นี่เท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้เป็นที่เที่ยวยอดนิยมของคนไทยแหละแต่ที่มินนะคะมาที่นี่นะเพราะว่ามินจะมากินไก่ทอดค่ะคือที่นี่เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะคะย้อนไปสมัยยุคล่าอาณานิคมเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสและฝรั่งเศสก็ให้สเปนและสเปนก็ขายต่อให้กับอเมริกานะคะมันก็จะเป็นส่วนผสมเป็นหม้อผสมวัฒนธรรมทั้งหมดเลยที่เราจะกินไก่ทอดแล้วนะก็จะมีพวกโคบอยกัมบ้าจัมบาล่าแล้วก็จะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์วูดูแต่ก่อนอื่นเลยนะคะหลายคนชอบสงสัยว่าเวลาเราไปเดินเที่ยวแล้วก็กินไปเรื่อยเนี่ยเราคิดว่าเราไม่อ้วนหรอกแคลอรี่มันน่าจะพอกันเพราะว่าเราเดินเยอะวันนี้เราอยากจะมาลองวัดกันดูนะว่าจริงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วิจะเปิด tracking เดินนับแคลอรี่นะคะแล้วก็จะเช็คด้วยว่าเรากินอาหารไปกี่แคลอรี่เดี๋ยวจะพาเที่ยวนิวออร์ลีนส์ด้วยการเดินกันค่ะไปค่ะมินไม่ได้วิ่งมินเลือกเฉยวิ่งเทรลครั้งแรกทำไมเป็นแบบนี้อ่ะการวิ่งวิบากกรรม walking มาแล้วตอนนี้นะคะมินเดินอยู่ใน French Quarter นะคะซึ่งเป็นย่านเมืองเก่าของนิวออร์ลีนส์ค่ะทุกสิ่งจะอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารชื่อดังร้านแจ๊สบาร์พิพิธภัณฑ์อยู่ย่านนี้หมดเลยนะคะที่แรกที่มินจะพาไปนะคะชื่อว่าคาเฟ่ดูมุนโดค่ะเป็นร้านกาแฟชื่อดังของที่นี่นะคะไปค่ะปะอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะความพิเศษของที่นี่นะคะก็คือเปิด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ปิดเฉพาะคริสต์มาสแล้วก็ตอนที่เขามีเฮอริเคนช่วงนั้นที่เขาผ่านเข้ามาค่ะกินก่อนอันนี้นะคะคือสิ่งที่เรียกว่า Beanet หรือ Beanet มินไม่แน่ใจคือนี่คือจำนวนไอซิ่งที่อยู่บนโดนัทนะคะไม่เคยคิดว่าการถ่ายเลนเลยจะทำให้เกิดอุบัติเหตุทางอาหารเลยแป้งมันจะนุ่มๆเหมือนปลาท่องโกแล้วโรยไอซิ่งแบบไม่แคร์ใครอ่ะเททั้งกระป๋องเลยไอซิ่งที่นี่ไม่หวานมากนะมันหวานแบบกำลังดีมากๆนะคะหารแคลอรี่มาแล้วนี่เขาบอก3 อัน 500 แคลแต่ถามว่าแคร์ไหมไม่แคร์เพราะว่าสโลแกนในชีวิตของมินก็คือว่าถ้ามันอร่อยคุ้มแคลก็กินเข้าไปออกมาแล้วนะคะตอนนี้อากาศดีมากอุณหภูมิประมาณ8 องศานะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะเดินไปที่เรียกว่าวูดูมิวเซียมค่ะซึ่งเกี่ยวกับแบบพ่อมดหมอผีเป็นความเชื่อแบบแอฟริกันค่ะไปค่ะมาถึงแล้วค่ะ New Orleans History Voodoo Museum ค่ะค่าตั๋วเข้านะคะคนละ8 เหรียญนะเดินเข้ามาได้เลยนะคะจริงๆแล้ววูดูเนี่ยนะคะเริ่มที่แอฟริกาตะวันตกค่ะมีมาแบบเป็นพันปีแล้วนะแล้วก็ความเชื่อนี้นะคะเขาจะเชื่อในสิ่งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นนะเชื่อในจิตวิญญาณที่อยู่ในธรรมชาติเชื่อว่าหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้หายไปไหนนะเราแค่ไปอยู่ในโลกที่มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีพวกพิธีกรรมต่างๆนะ
ที่เชื่อมโยงกับบรรพบุรุษนะแล้วก็มองบรรพบุรุษเนี่ยเป็นเหมือนผู้คุ้มครองแล้วก็ผู้ปกป้องค่ะแล้วความเชื่อเหล่านี้นะคะก็ติดตัวมากับทาสนะที่ถูกนำเข้ามาตรงแถบแคริบเบียนแล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่นิวออร์ลีนเนี่ยค่ะที่นี่เขาจะนับถือศาสนาคาทอลิกใช่ไหมเขาจะไม่สามารถปฏิบัติตามความเชื่อแบบวูดูเขาได้เขาก็เลยมีการปรับตัวด้วยการนำนักบุญนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเห็นรูปปั้นที่เป็นแบบวูดูเลยนะกับพระแม่มารีกับเซนต์จอห์นกับอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะส่วนในความเชื่อที่ว่าเขาสาบเขาเสกเขาทำร้ายแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อที่มาหลังๆแล้วก็อาจจะเป็นสมัยนั้นนะช่วงที่มีการค้าทาสแล้วก็ทาสเริ่มลุกขึ้นสู้นะคะเขาก็ไปเห็นแบบเขากำลังปฏิบัติวูดูซึ่งมันก็จะมีการเต้นการร้องเพลงการแบบภาษาที่คนไม่เข้าใจพอเจอแบบนั้นปุ๊บแบบสาบฉันแน่ๆขนาดนั้นนะคะฮอลลีวูดก็ทำให้วูดูเนี่ยน่ากลัวขึ้นไปอีกด้วยการเอาไปใส่ในหนังต่างๆนั่นเองค่ะเขามีเขียนมาตรงนี้นะว่าวูดูนะคะเป็นศาสนาเกี่ยวกับการเต้นนะเขาจะเต้นณจังหวะนั้นที่เขาเต้นหนักๆเนี่ยนะจิตวิญญาณที่อยู่ในธรรมชาตินะคะตอนพร้อมดูที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยออกมาอยู่ในร่างเขานะคะเพราะแม้ว่าวิญญาณเหล่านี้นะคะจะมีพลังอำนาจอย่างอื่นแต่เขาไม่มีกายเนื้อพอเขาก็มาปุ๊บจะได้สูบบุหรี่กินเต้นแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะแล้วก็เขาบอกคำว่าเซ็กส์นะคะในภาษาแอฟริกาตะวันตกเนี่ยนะคือคำว่าแจ๊สก็อาจจะเป็นที่มาของดนตรีแจ๊สก็ได้ค่ะอันนี้เป็นวูดูดอลนะคะอย่างอันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของกิเลสของมนุษย์แหละสาบแช่งอะไรอย่างเงี้ยออกจากที่นี่ดีกว่าค่ะคนลุกเมนูเด็ดที่ร้านมูเรนนะคะคือโอบอยค่ะซึ่งก็คือแป้งแบบบาเก็ตแบบฝรั่งเศสนะคะแล้วก็สอดไส้กุ้งเข้าไปค่ะเรียกว่าชิมโอบอยเป็นอาหารที่โด่งดังมากสืบทอดมาจากคนฝรั่งเศสแคนาเดียนนะคะที่ถูกเนรเทมมาอยู่ที่นี่ค่ะและอีกเมนูที่เป็นสั่งมาคือกัมโบเป็นอาหารแบบครีโอลคือเป็นอาหารที่เป็นส่วนผสมของสเปนฝรั่งเศสแอฟริกันอเมริกันมารวมในจานเดียวกันค่ะก่อนจะกินจะถามแครีกับโอเคกริโกคุยกับนาฬิกานะ How many calories in po' boy 290 แคลอรี่ไม่แคร์กินดีกว่าพอดีครับมันคือบาเกตสาดด้วยมายองเนสไส้เป็นกุ้งชุบแป้งทอดมีอ้วนกว่านี้อีกไหมคะมีกุ้งทุบที่เขาอร่อยจริงเลยใช่ไหมพอดีได้พอดีกับการเดินที่เยอะมากวันนี้นี่ค่ะคือกัมโบนะเป็นข้าวมีซอสแกงกะหรี่อันนี้นะรสชาติเข้มมากอร่อยรสชาติคือแบบเวลาเรากินซุปซีฟู้ดอะที่มันเป็นมันกุ้งเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่นับแคลอรี่แล้วกันนะแอบเดินกลับที่พักแป๊บนึงนะคะจะไปเคลียร์งานนิดนึงว่าข้อความส่งมาไม่พักเลยจ้าเคลียร์งานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนเพิ่งตื่นก็ตามมันไม่นอนโอเคตอนนี้นะคะได้เวลา Happy Hour แล้วนะคะสำหรับ Oyster หรือว่าหอยนางรมนั่นเองนะคะเมื่อกี้นั่งเช็คนะ12ตัว10 ดอลตัวละประมาณ30 บาทเองค่ะเราไปกินเพื่อเพิ่มแคลกันต่อแต่ก่อนอื่นขอหามือถือกันนะคะแม่มือถือหายแต่ไม่เป็นไรเพราะเราใช้นาฬิกาเรียกได้นะโอ้เหมือนขายแต่ไม่ได้ขายเนี่ยเจอแล้วครับโง่จังอยู่ในกระเป๋าไปค่ะพร้อมเลยเมื่อกี้ถามเขามันไม่มีแฮปปี้อเวอร์นะคะก็เลยไม่สนใจก็จะกิน12 ตัวน่าจะประมาณ600อะไรอย่างเงี้ย
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะกับหอยนางรมอ่านวิธีการกินหอยนางรมมานะเขาบอกว่าต้องเริ่มต้นที่ดูหอยก่อนดมหอยกินเค็มๆนะคะจิบน้ำที่อยู่บนฝาเพราะตรงนี้แหละที่จะบอกความแตกต่างของหอยแต่ละที่และหลังนั้นนะคะก็ซุดเข้าปากแล้วก็เคี้ยวที่เนื้อ 3-4 ครั้งค่ะอร่อยอ่ะเขาบอกว่าหอยนางรมแต่ละที่มันก็จะรสชาติเหมือนกันตามพันธุ์ตามอุณหภูมิน้ำต่างๆนี้ที่ไทยเนี่ยฝามันจะใหญ่เปิดมาตัวมันจะเป็นครึ่งนึงของฝาเองแล้วก็รสชาติเนี่ยจะไม่ได้เข้มข้นมากนะนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงกินกับพวกซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดนู่นนี่ค่ะในขณะที่อเมริกาเนี่ยตัวมันก็จะแน่นๆฝานะคะแล้วก็จะมีรสแบบหวานกว่าก็นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงสามารถกินแบบเปล่าๆไม่ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดได้อย่างเงี้ยค่ะเกือบลืมไปเลยหอยนางรมเราอยากมารู้แคลอรี่ของมันไหมคะสักครู่นะคะโอเค Google raw oyster calories หอย1ตัวนะคะจะมีประมาณ50แคลเป็นของว่างชั้นยอดเพราะว่าไม่อ้วนนะคะแต่คอเลสเตอรอลที่ไม่นับก็วันนี้เดินเยอะมากแล้วด้วยเราจะปิดแอปเดินแล้วตอนนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าแคลอรี่ที่กินเข้าไปกับแคลอรี่ที่เดินออกมาเป็นยังไงบ้างโอเคนะคะกี่ตัวแล้วเนี่ยไม่นับสั่งเพิ่มอันนี้ถาดที่2แต่ไม่นับนะคะเพราะถือว่าปิดทุกอย่างไปหมดแล้วอันนี้ก็ไม่นับนะคะไหนๆก็มาแล้วอะกินซะหน่อยมันก็ไม่ได้เสียหายเพิ่มอีกไม่กี่แคลช่างมันถ้ามันอร่อยก็กินไปจบมินรักทุกคนนะคะกลิ่นเนยอร่อยมากได้เวลาแห่งความจริงแล้วนะคะมิ้นไปรวบรวมตัวเลขมาแล้วเรียบร้อยนะวันนี้เดินไปทั้งหมด2ชั่วโมง50นาทีนะคะ7กิโล29ค่ะใช้ไป693กิโลแคลอรี่ค่ะถือว่าดีทีเดียวนะแต่อันนั้นมันยังไม่สำคัญไงเราต้องมาดูแคลอรี่ของอาหารที่เรากินไปด้วยนะคะอันแรกนะคะบีเน็ตชิ้นละ175แคลเป็นน้ำ1ชิ้นนะหอยนางรม6ตัว300แคลนะคะชิมโพบอย290แคลนะคะรวมทั้งหมดเป็น769กิโลแคลนะคะหักลบตกหนี้กับ693ก็จริงๆกินเกินไปแค่72แคลเท่านั้นเองโอ้ อยากจะบอกเลยว่านิวออร์ลีนนะเป็นเมืองที่มีหลายมุมมากเป็นหนึ่งในเมืองในอเมริกาที่มีเสน่ห์มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมีความตื้นลึกของประวัติศาสตร์แล้วคนก็น่าสนใจอาหารก็อร่อยมากๆนะถ้าไม่นับนิวยอร์กซานฟรานนะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะส่วนนาฬิกาที่รักของมินนะคะซุนโต้7นะบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากคือสมัยก่อนเราจะคิดว่านาฬิกามันเอาไว้ออกกำลังเข้ายิมอย่างเดียวแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะมันเชื่อมกับ Google นะตารางของมินทั้งหมดอยู่ในนี้เวลาคนส่งข้อความอะไรมาก็เข้ามาในนี้เครื่องบินนะคะก็ขึ้นหมดเลยอีกทั้งก็ยังมีแผนที่ออฟไลน์ให้เดินไม่หลงมันคือนาฬิการุ่นใหม่ที่แบบตอบโจทย์ชีวิตของคนที่มันมีหลายมุมชอบมากๆใครสนใจก็ไปลองดูนะคะกับซุนโต้7ครั้งหน้ามินจะพาไปเที่ยวไหนก็รอติดตามค่ะขอตัวไปเดินต่ออีกนิดนึงแล้วกันให้ครบ72แถวนะ บ๊ายบายค่ะตอนนี้นะคะมินจะพาทุกคนมากินไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในนิวออร์ลีนนะคะซึ่งหลังจากกินเสร็จจะบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วไก่ทอดอย่างนี้นะคะมันมีต้นกำเนิดมาจากแถวนี้แหละคือมันเริ่มมาจากการค้าทาสค่ะเพราะในสมัยนั้นนะทาสเนี่ยนะคะเขาก็ต้องการอาหารที่แบบแคลอรี่สูงมันก็เลยต้องมีการแบบจินตนาการอาหารขึ้นมานะคะและหนึ่งในนั้นก็คือไก่ทอดนี่เองค่ะไปค่ะกับร้าน Winnie Mae Restaurant ขินนอนกับอาหารเลยนะคะอร่อยมากนุ่มมากๆข้างในแล้วข้างนอกคือกรอบแบบหนักบางเตี๊ยบเลยอ่ะถือเป็นหนึ่งในไก่ทอดที่อร่อยที่สุดที่เคยกินในชีวิตเลยโอเค Google What's the calorie of New Orleans fried chicken 530 per piece ถ้ากิน3ชิ้นแล้วก็ถ้ากินกับนู่นกับนี่ก็น่าจะประมาณ1,000 กว่าแคลอรี่นะคะช่างมันอะไรคะเมื่อของกินคุ้มแคลแล้วจะแคร์ไปทำไมอันนี้คือคำคมวันนี้นะคะขอฝากทิ้งไว้ลาไปก่อนค่ะ